คิดเรื่องเศรษฐกิจแล้วคุยให้สนุกกับดร.ขวัญมิ่งขวัญทองพฤกษาสวัสดีค่ะทุกท่านปัจจัยด้าน macroeconomics ที่สำคัญในเดือนกรกฎาคมเกี่ยวเนื่องมาถึงเดือนสิงหาคมค่ะก็ยังหลีกหนีไม่พ้น3เรื่องสำคัญนะคะได้แก่ประเด็นเรื่องเงินเฟ้อเรื่องเฟดและก็ GDP โดยจากนี้ไปค่ะเรามองว่าประเด็นที่2หรือว่าการตัดสินใจของเฟดจะมีความสำคัญมากที่สุดใน3ปัจจัยทั้งหมดทำไมถึงคิดเช่นนั้นค่ะเรามาฟังกันต่อค่ะหากพิจารณาเทรนด์ของอัตราเงินเฟ้อค่ะจริงๆก็เริ่มไต่ลงแล้วนะคะมาจากปัจจัยหลัก3อย่างเรื่องของฐานสูงปีก่อนนะคะอันที่2ก็คือเรื่องราคาสินค้านำเข้าปรับตัวลดลงนะคะเพราะเราทราบกันอยู่ว่าสถานการณ์ส่งออกโลกซบเซาในปีนี้และประเด็นสุดท้ายก็คือเศรษฐกิจจีนไม่ได้ดิดตัวแรงหลัง reopening นะคะอัตราเงินเฟ้อก็เลยไต่ลงเรื่อยๆแต่สิ่งที่เราจะมองต่อไปไม่ใช่เงินเฟ้อในอดีตถูกไหมคะเรากำลังจะมาคาดการณ์ตัวเงินเฟ้ออีก3เดือนข้างหน้าก็จะเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าในอีก3เดือนข้างหน้านี้ประเทศในกลุ่มตะวันตกก็จะเริ่มการเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลนะคะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวตามลำดับความต้องการใช้พลังงานจะมีมากขึ้นค่ะแล้วก็อาจจะหนุนราคาพลังงานขึ้นไปได้ขณะที่ราคาน้ำมันในปี 2022 นะคะก็ได้เริ่มผ่านพีคตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วเป็นต้นไปดังนั้น High Base Effect จากฝั่งราคาน้ำมันอาจจะค่อยทยอยปรับลดลงนะคะอีกทั้งจะมีแรงส่งจากราคาอาหารแล้วก็พืชผลเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากเอลนินโญดังนั้นค่ะอัตราเงินเฟ้อในช่วงหลังของปีนี้อาจจะไม่ได้ปรับตัวลดลงมากอย่างมีนัยยะสำคัญเท่ากับตอนนี้ดังนั้นโจทย์สำคัญจะไปขึ้นอยู่กับเฟดแล้วค่ะว่าด้วยอัตราเงินเฟ้อในระดับที่เรียนไปแล้วว่าปลายปีนี้ก็คงจะเห็นเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้ปรับลดลงแรงแต่ว่าก็ยังคาอยู่ในระดับประมาณหนึ่งดังนั้นจะขึ้นอยู่กับว่าเฟดมองยังไงนะคะตัวเฟดเองเนี่ยนะการประชุมครั้งล่าสุดก็บอกว่าสหรัฐอเมริกาไม่น่าจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยซึ่งหากคณะกรรมการของเฟดเองหรือว่า FOMC ค่ะมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐสามารถรับมือกับอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นได้โดยที่เศรษฐกิจยังขยายตัวได้ดีก็จะมีความเป็นไปได้นะคะว่าตัวเฟดเองอาจจะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในลักษณะ higher for longer ไปอีกสักระยะก็ได้จึงเป็นที่มาว่าเงินเฟ้อไม่ใช่ประเด็นละแต่มันขึ้นกับว่าเฟดจะตัดสินใจยังไงมากกว่าค่ะซึ่งก็ถ้าหากว่าเฟดนะคะมองไปในทิศทางเดียวกับที่ IMF มองนะคะโดยที่ IMF เนี่ยณเดือนกรกฎาคมได้ออกมาอัปเกรด GDP โลกนะคะขึ้นเป็น 3% จากประมาณการเดือนเมษายนที่ 2.8% นะคะโดยหลักแล้วการอัปเกรดครั้งนี้ค่ะมันเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่า IMF อัปเกรด GDP ของสหรัฐขึ้นมาค่ะมาอยู่ที่ 1.8% ณเดือนเมษายนหรือว่าไตรมาสที่แล้วเนี่ย IMF มองว่าปีนี้สหรัฐจะโต 1.6% ด้วยความที่สหรัฐเองค่ะมี GDP เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ1ใน4ของ GDP โลกนะคะพอ IMF อัปเกรด GDP สหรัฐขึ้นก็จะต้องปรับ GDP โลกขึ้นตามไปด้วยดังนั้นนี่คือสิ่งที่ IMF มองว่าสหรัฐไม่ได้ดูแย่อย่างที่คิดซึ่งถ้าหากเฟดมองไปในทิศทางประมาณนี้เหมือนกันค่ะก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายในสหรัฐก็จะอยู่ในลักษณะ higher for longer ไปอีกสักระยะค่ะก็จึงเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมใน3ข้อทั้งหมดเรามองว่าการตัดสินใจของเฟดสำคัญที่สุดค่ะก็จากโจทย์ด้าน macroeconomics นะคะเราก็เอามาตีความลงในรายละเอียดของผลตอบแทนรายสินทรัพย์เราก็จะเห็นว่าถ้าเราวัดตั้งแต่ตอนต้นปีอะค่ะหรือว่าที่เราเรียกกันว่า year to date นะคะตราสารทุนก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนเป็นบวกแล้วก็ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในบรรดาสินทรัพย์ลงทุนทั้งหมดอันเป็นผลจากการที่ตลาดนะคะเริ่มคาดหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในช่วงมีนาคมย้ำนะคะคือมันเป็นผลจากตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมซึ่งเป็นช่วงที่สหรัฐค่ะถูกรุมเร้าไปด้วยปัจจัยเรื่องธนาคารแล้วก็ประเด็นเรื่องเพดานหนี้นะคะโดยที่กลุ่มเทคเองเป็นกลุ่มที่ปรับตัวลดลงในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เริ่มที่จะยืนได้ในช่วงเดือนมีนาคมผนวกกับอานิสงส์ที่ได้จากเรื่องของกระแส AI อะค่ะที่เริ่มเข้ามาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะก็เลยทำให้ตราสารทุนสามารถยืนระยะนับได้ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาดังนั้นถ้าจะ recap ให้สั้นๆคือ year to date return เนี่ยมันเป็นอานิสงส์ที่ได้มาตั้งแต่
ตอนเดือนมีนาคมแล้วก็ carry มาเรื่อยๆนะคะแล้วก็เอามาผนวกกับกระแสเรื่อง AI ดังนั้นเนี่ยพอวัด year to date ตราสารทุนก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่มากที่สุดค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราพิจารณาในกรอบที่กระชั้นเข้ามาอีกนะคะนั่นก็คือรายเดือนณอันนี้เนี่ยข้อมูลที่เรานำมาเสนอนะคะก็จะเป็นรายเดือนกรกฎาคมเราพบแบบนี้ค่ะเราพบว่าน้ำมันเนี่ยกลับเป็นกลุ่มที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดนะคะจากที่ราคาน้ำมันเบรนท์เนี่ยทะยานขึ้นจาก$75ต่อบาร์เรลเนี่ยมาอยู่ที่$85ต่อบาร์เรลผลมาจากเรื่องอะไรบ้างค่ะมาจากเรื่องอุปทานที่ตึงตัวนะคะเราเห็นข่าว OPEC Plus cut production เนาะแล้วก็มีเรื่องของสหรัฐเองก็ไม่เพิ่มการผลิตนะคะแล้วก็ตัวตลาดเองลดความกังวลประเด็นเรื่องเศรษฐกิจถดถอยค่ะในขณะที่นะคะตัวแปรสำคัญเลยที่มีผลกระทบต่อราคาน้ำมันนั่นก็คือตัว GRM หรือว่า Gross Refinery Margin เนี่ยปรับตัวดีขึ้นดังนั้นน้ำมันก็เลยกลายเป็น outperform เมื่อวัดเฉพาะเดือนกรกฎาคมค่ะเรามาดูโฟลว์เงินกันบ้างนะคะเราอยากจะรู้ว่าเม็ดเงินลงทุนเนี่ยหมุนเข้าหมุนออกไปในที่ไหนกันบ้างโดยที่ณเดือนกรกฎาคมค่ะเราเห็นเม็ดเงินของ ETF นะคะเริ่มหมุนเข้าประเทศในกลุ่ม EM มากขึ้นโดยเฉพาะอินเดียแล้วก็จีนค่ะซึ่งจีนเนี่ยได้ ETF ไหลเข้าจีนเป็นบวกสุทธินะคะจากเดิมที่ติดลบในเดือนมิถุนายนทั้งนี้ค่ะแม้ว่าเม็ดเงินส่วนใหญ่ถ้าเราวัดในเชิง absolute amount นะคะก็ยังเห็นแล้วว่าเม็ดเงินทั้งหมดเนี่ยก็จะเข้า DM แต่ว่าปริมาณสุทธิเนี่ยเป็นบวกลดลงกว่าครึ่งนะคะโดยที่ส่วนใหญ่มาจากเงินสุทธิที่ไหลเข้าสหรัฐนะคะลดลงเมื่อเทียบกับเดือนมิถุนายนค่ะเราเอา ETF มากางต่อนะคะโดยที่เฉพาะเจาะจงในรายสาขาอุตสาหกรรมค่ะเราก็จะพบว่า flow เป็นลบสุทธิในกลุ่ม Tech ต่อเนื่องตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็เริ่มเห็น flow เข้าในกลุ่มพลังงานสถาบันการเงินอุตสาหกรรมวัสดุและอสังหาริมทรัพย์ก็สะท้อนให้เห็นถึงการทำ sector rotation นะคะแล้วก็เห็นการ take profit ของ ETF ในกลุ่ม Tech ค่ะสำหรับตัว ETF ในกลุ่มตราสารหนี้นะคะก็เห็นเป็นบวกสุทธิในทุกกลุ่มเลยยกเว้นกลุ่มระยะ 1-3 ปีเนื่องจากว่ากลุ่มนี้ค่อนข้างอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะส่วนกลุ่มอื่นๆนั้นก็มีโฟลว์เป็นบวกสุทธิจากความคาดหวังที่มีต่ออัตราเงินเฟ้อที่ชะลอลงนะคะโดยที่กลุ่มที่ได้รับเงินเป็นบวกสุทธิเนี่ยก็จะได้แก่ตราสารหนี้ในกลุ่ม investment grade นะคะส่วนตราสารหนี้ในกลุ่ม high yield ก็ได้รับเงินเข้าสุทธิเป็นบวกต่อเนื่องเป็นเดือนที่2ค่ะซึ่ง flow ของ ETF เองเนี่ยนะคะพอเราเอามา match กับตัว return ซึ่งเป็น return ที่เรา cross sectional รายสาขาอุตสาหกรรมนะคะในแต่ละประเทศที่มี index ของ MSCI นะคะเราก็จะพบทิศทางเนี่ยล้อไปด้วยกันก็คืออันแรกเนี่ยเราเริ่มเห็น return รายเดือนเนี่ยตัว EM เริ่มให้ return เป็นบวกแล้วและในขณะเดียวกันก็เห็น return รายเดือนเนี่ยค่ะไปโผล่ในกลุ่มสถาบันการเงินแล้วก็กลุ่มพลังงานค่ะสำหรับผลตอบแทนรายเดือนในกลุ่มของตราสารหนี้นะคะก็ต้องยอมรับว่าตราสารหนี้ในปีนี้เป็นสินทรัพย์ที่ได้รับแรงกระแทกจากดอกเบี้ยนโยบายค่อนข้างมากค่ะโดยหากยังมีตราสารหนี้ที่ยังให้ผลตอบแทนค่อนข้าง stabilize นะคะก็จะต้องเป็นตราสารหนี้ที่ได้ผลบวกจากค่าเงินนะคะนั่นก็อาจจะเป็นตัวค่าเงินที่ไม่ใช่สกุลดอลลาร์นะคะหรือว่าให้ผลตอบแทนที่ดีจาก spread นะคะโดยเฉพาะตราสารหนี้ประเภท investment grade และ high yield นะคะซึ่งตัว spread เองเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ช่วย stabilize ผลตอบแทนนะคะในช่วงที่ spread เริ่มนิ่งภายหลังจากที่สถานการณ์ธนาคารในสหรัฐหรือว่า SVB เนี่ยคลี่คลายลงค่ะเรามา recap สิ่งที่เราประมวลภาพนะคะของเดือนกรกฎาสิงหาคมนะคะก็ปัจจัย macroeconomic ที่สำคัญก็ยังหลีกหนีไม่พ้น3ปัจจัยหลักค่ะเงินเฟ้อเฟดแล้วก็ GDP นะคะโดยที่เราให้น้ำหนักใน3เดือนข้างหน้าเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับตัวเฟดเป็นหลักเลยนะคะว่าจะเอายังไงต่อแต่ถ้าเรามาดูในแง่ของการให้ผลตอบแทนในรายสินทรัพย์อะค่ะจริงอยู่ว่า year to date เนี่ยตัว equity เนี่ยก็ได้ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าก็จะเป็นผลตอบแทนที่ได้รับอานิสงส์มาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นไปมองจากนี้ไปค่ะณจุดเนี้ยไป
ถึงท้ายปีนะคะเราก็เห็นการทำ sector rotation ทั้งในแง่ของสาขาอุตสาหกรรมแล้วก็ในแง่ของสาขารายประเทศนะคะโดยที่เห็นกลุ่มพลังงานเนี่ยเริ่มที่จะตีตื้นขึ้นมาในขณะที่เห็น flow เงินเนี่ยเริ่มเข้า EM ส่วนตราสารหนี้ค่ะก็อย่างที่ทราบกันเมื่อกี้เรียนไปแล้วว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากอัตราดอกเบี้ยนโยบายค่อนข้างมากนะคะเวลาดอกเบี้ยนโยบายขึ้นเนี่ยก็จะถูก mark to market loss ดังนั้นตราสารหนี้ประเภทที่ยังสามารถให้เสถียรภาพในเชิงของผลตอบแทนได้ดีอะค่ะก็จะต้องมีพลังบวกให้มาจากฝั่งของ currency ไม่ก็ฝั่งของ spread นะคะก็หลักๆแล้วสำหรับเดือนกรกฎาคมสิงหาคมที่นำมาฝากกันก็จะมีประมาณนี้ค่ะเรามาพบกันใหม่เดือนหน้านะคะขอบพระคุณค่ะ